โจโจ้ทิชากรและนักแสดงนำครับมิวพันษาเลิฟพัฒนาเนตน้ำตาลที่เราทีมวิชาการวิบูลย์ปัญญาภาและมิวรัตนวดีนี่คือคุณไปสนนะครับสวัสดีครับน้องเอ๋น้องเอ๋น้ำตาลเจมส์และน้องสวัสดีฮะสวัสดีฮะสวัสดีทุกท่านนะครับสวยไหมแซ่บไหมนะครับนี่คือ Girl Rules นะครับกฎหลักห้ามรักเธอห้ามรักเธอนะครับก็นี่คือนักเขียนและพวกกับเราที่โอโจ้ด้วยนะครับก่อนอื่นเรามาแนะนำตัวนะครับกับแฟนๆกันก่อนเพราะวันนี้คนเต็มฮอลล์ผมบอกแล้ววันนี้คนไทย50 ล้านคนอยู่ที่นี่จริงๆนะครับผมเชิญฮะสวัสดีค่ะใบฝนจินน้ำชาค่ะเป็นนักเขียนค่ะเชิญคุณพ่วงกับนะสวัสดีครับโจโจ้ทิชากรบัวทองครับเป็นผู้กำกับครับเริ่มต้นที่คุณน้ำตาลนะสวัสดีค่ะนักการเทคโนโลยีนะคะเสียงไว้ก่อนสวัสดีค่ะคุณประชาแล้วบทเป็นใครคะแล้วบทเป็นใครแล้วก็เป็นดังเบี้ยโอ้โหสวัสดีค่ะมิวพันษานะคะแล้วเปิดเป็นชาชาสวัสดีค่ะเลยพัฒนิตค่ะรับบทเป็นกอย่าค่ะสวัสดีค่ะวิวค่ะรับบทเป็นมินค่ะสวัสดีค่ะมินค่ะเป็นแนวนะคะแนวครับผมเป็นการแนะนำตัวที่นานมากฝากผลงานหยอกนะครับเอาล่ะวันนี้เราจะมาพูดคุยกันนะฮะเกี่ยวกับทั้งตัวนิยายแล้วก็ซีรีส์ด้วยนะสำหรับ Girl Rules นั่นเองนะครับเริ่มต้นที่นักเขียนของเราก่อนนะฮะเขาบอกว่าตอนนี้หนังสือขายหมดแล้วนะหมดแล้วใช่ไหมฮะหมดเรียบร้อยแล้วนะฮะรู้สึกไงบ้างนะฮะก็ตื่นเต้นตกใจมากๆขอบคุณมากๆเลยนะคะเรื่องนี้ก็เป็นการทำงานGL ครั้งแรกเลยนะครับดังนั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นด้วยว่าเรื่องนี้เกี่ยวกับอะไรคือจริงแฟนๆได้ดูตัวไพลอตกันไปแล้วใช่ไหมตั้งแต่เราแถลงข่าวเราเห็นความแซ่บกันแล้วเราเห็นความมันพันกันมันยุ่งเหยิงไปหมดเลยนะครับอยากรู้ว่าเฮ้ยเรื่องย่อๆนะฮะของ Girl Rules กฎหลักห้ามรักเธอเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับก็เรื่องย่อนะคะก็จะเป็นเรื่องของตัวละครทุกตัวค่ะก็จะมีด้วยกัน3 คู่ซึ่งเป็นเรื่องราวของตัวละครที่อยู่ในแวดวงวงการแฟชั่นนะคะซึ่งจริงๆพอดก็จะมาจากพี่โจเนาะแล้วก็ใบก็จะรับหน้าที่ในการเขียนนิยายนะคะซึ่งอันนี้จะเป็น
ความสัมพันธ์ของตัวละครแต่ละตัวอย่างเช่นตัวปริมกับแบมบี้เนี่ยเขาก็เคยเป็นคนรักเก่ากัน แล้วก็เกิดเหตุให้ต้องแยกกันไปแล้วกลับมาเจอกัน โอเค ก็จะมีคู่นี้นะคะก็จะเป็นกอย่ากับคาชาที่เขาจะเป็นสไตลิสต์เนาะกับเป็นนางแบบ แล้วก็เหมือนมีความสัมพันธ์กันบางอย่างนะคะเดี๋ยวน้องแต่ละคนก็คงจะเล่าคาแรคเตอร์ของตัวเองแล้วก็เส้นเรื่องมันก็จะเป็นเส้นมินกับแพลวเนาะก็จะเป็นตัวมินเนี่ยก็จะทำงานด้วยกันกับปริมและเป็นเพื่อนรักกัน โดยรวมแล้วค่ะพล็อตก็จะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ของเนี่ยตัวละครทั้ง6ตัวเนี้ยค่ะคือแบบว่าคนนั้นชอบคนนี้คนนี้ชอบคนนั้นอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเรื่องราวมันจะเกิดอยู่ในยังไงครับเป็นโปรดักชั่นเฮาส์ ใช่ค่ะ ถูกต้องไหมฮะแล้วแต่ละคนก็มีบางคนก็มีความหลังกันคนนั้นชอบคนนี้อะไรอย่างเงี้ยฮะ ก็คือตัวของปริมเนี่ยเขาจะเป็นพุ่มกับแฟชั่น โอเค ได้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ทีนี้ถามต่อว่าตะกี้เนี่ยมาแล้วว่าเป็นการกำกับ GL ครั้งแรกเลยเป็นการเขียน GL ครั้งแรกเลยยากไหมฮะ ยากมาก ก็ทำการบ้านเยอะแล้วก็สนุกมากๆตอนที่ทำว่าคุยกับพี่โจปรึกษาอยู่เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วด้วยความที่คือที่ได้แอสไซน์งานนี้มาเขียนเนี่ยเป็นเพราะว่าไดเนี่ยชอบเขียนแนวแบบความสัมพันธ์หลายคู่ ครับ กับผลงานที่ผ่านๆมาอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเรื่องเนี้ยตอนที่อ่านพล็อตก็รู้สึกสนุกแล้ว ได้แรงบันดาลใจมาจากไหนครับ อันนี้จริงๆนะมันเลยต้องถามพี่โจ ได้เลยนะครับงั้นเราข้ามไปที่พี่โจต่อเลยแล้วกันนะครับ ครับ เป็นยังไงบ้างฮะมันเป็นคือนี่เป็น GL ครั้งแรกของพี่โจนะ ใช่ก็เป็น GL เต็มตัวครั้งแรก แต่ว่าจริงๆก็ก่อนหน้านี้ที่เคยกำกับก็จะเป็นมีหลายคู่หญิงๆคืออย่างผมก็จะเคยกำกับซีรีส์ที่รวมหลายคู่มาหลายเรื่องไม่ว่าจะเป็น Friend Zone หรือว่า Only Friend อะไรอย่างนี้ ก็จะมีเรื่องของคู่หญิงๆอยู่นั้น ทีนี้เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราทำแล้วรู้สึกว่าเราอยากลงไปตรงนี้แบบเต็มตัวสักเรื่องหนึ่งก็เลยเอาโปรเจกต์เนี้ยไปเสนอขายพี่ออฟแล้วพี่ออฟก็เฮ้ยมันณตอนนี้ในค่ายเราก็มีแบบจำนวนนักแสดงหญิงหรือหลายๆคู่อะไรอย่างเงี้ยที่น่าเอามาเจอกัน เราก็เลยคิดเป็นเรื่องนี้ขึ้นมาครับเอาไปเสนอแล้วเขาก็เฮ้ยมันน่าจะสนุกดีนะ นะฮะก็ท้าทายไหมหมายถึงว่าคือเราเห็นพี่โจทำ BL มาหลายเรื่องจริงๆ คือเราอะเหมือนจะว่าทำ BL หลายเรื่องเราทำ BL ประมาณ3เรื่องแต่ก่อนหน้านี้เราทำ ซีรีส์ธรรมดาปกติ ซีรีส์ธรรมดามาก่อนหน้านี้แล้วก็แบบจริงๆเราชอบเล่าเรื่องผู้หญิงแต่ว่าก่อนหน้านี้JLTV ก่อนหน้านี้ก็ยังไม่ได้มี GL นะพอเปิดตลาดนี้ขึ้นมาแล้วก็เฮ้ยเราอยากทำแล้วเต็มตัวอะไรอย่างเงี้ย ครับแล้วแรงบันดาลใจอะฮะที่ตะกี้โยนเป็นทางพี่โจยังไงฮะเรื่องนี้ Girl Rules มันได้มาจากไหนพล็อตคร่าวๆเนี่ย เพราะคร่าวๆจริงๆมันก็คือจริงๆมันก็มีเป็นเรื่องที่จากคนรู้จักจากชีวิตเพื่อนผู้หญิงรอบข้างเราอะไรอย่างเงี้ย แป๊บนึงนะครับนักแสดงรบกวนงดจีบกันบนเวทีก่อนนะครับ เอาดูเสื้อเล อ๋อย ต่อ นั่นแหละก็คือแบบกับว่ามาจากประสบการณ์ของคนรอบข้างจากเพื่อนผู้หญิงที่เรารู้จักที่เป็นแบบแซฟิกอะไรอย่างนี้ ก็เลยรู้สึกว่าเอามาเขียนเรื่องนี้ด้วยครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเรารอดูเลยนะครับตัวซีรีส์ตอนนี้นี่รู้สึกว่าเพิ่งจะเปิดกล้องกันไป เพิ่งจะเปิดกล้องไป1คิวเพราะว่าเปิด1คิวไปก่อนเพื่อที่จะดูโฟล์การทำงาน อย่างเราเนี่ยเราไม่เคยทำงานกับผู้หญิงเยอะๆ6 คนเนี้ยแต่งหน้าทำผมชุดอะไรต่างใช้เวลามากมาย ทีนี้ก็เลยเปิดกล้องเพื่อดูโฟล์หาคาแรคเตอร์กันหลังจากนั้นก็ปล่อยน้องๆไปเฉิดฉายแฟชั่นวีคเดี๋ยวจะกลับมาถ่ายกันยาวๆตั้งแต่อาทิตย์นี้เป็นต้นไปแล้ว ต้องรอดูทีนี้ถ้าใครเคยติดตามผลงานของพี่โจมาบ้างเนี่ยก็จะรู้ว่าพี่โจเนี่ยเขาทำซีรีส์แต่เรื่องเนี่ยค่อนข้างที่จะแซ่บเราเห็นจากไพลอตไปก็แซ่บพอสมควรเรื่องเต็มๆเนี่ยคิดว่ายังไงฮะความแซ่บ ไพลอตเบามือแล้ว ที่เราเห็นในไพลอตนี่คือเบาแล้วนะเต็ม10ยังไงความแซ่บเรื่องนี้ ไม่มันก็มีความแซ่บแหละความสัมพันธ์มันก็คือตั้งอยู่บนพื้นฐานความแซ่บอยู่แล้ว แต่ละคู่นะมันก็จะมีเรื่องให้แบบจิตจ้าดกันไปอะไรอย่างนี้แหละ แต่ก็อยากให้ลุ้นดูกันแหละลองดูกัน นะครับแต่ถ้าอยากรู้ยังไงในตอนนี้จริงๆ Girl Rules นี่นะนิยาย เขาก็แซ่บ นิยายก็แซ่บเหมือนกันแต่มันก็จะได้อรรถรสคนละแบบเนาะกับการดูซีรีส์
คือมันต่างกันไหมในตัวนิยายเลย ค่อนข้างต่างรสชาติแตกต่างกันละกันค่ะ ครับ โด ผ ย ม โครงแล้วก็เหมือนกัน อันนี้เรียกว่าดูเพื่อวอร์มก่อนดีไหม วอร์มแล้วเราจะได้อรรถรสทั้งสองแบบ ใช่ เราจะได้รู้จักตัวละครคร่าวๆก่อน ใช่ใช่ แล้วก็เราก็ได้จินตนาการจากการอ่านแล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวไปดูว่าสิ่งที่เราคิดไว้กับในตัวที่มันมากขึ้นไปเนี่ยเป็นยังไงนะครับผมฝากไปด้วยนะครับสำหรับนิยายเอาละเดี๋ยวเรามาพูดคุยกับนักแสดงของเราบ้างดีกว่านะแต่ที่เขาแนะนำตัวไปแล้วว่า แต่ละคนรับบทเป็นใครนะ เราเริ่มต้นที่ปริมเลยดีกว่านะฮะน้ำตาลครับคุณผู้กำกับ เก็บเสียงไว้บ้าง เก็บเสียง เก็บ ไว้ เสียงไว้กรี๊ดตอนดูซีรีส์บ้าง ได้กรี๊ดแน่ใช่ไหม ที่สุด เออ คือบอกเลยว่าเทรลเลอร์ที่เป็นเทรลเลอร์ตัวอย่าง ไพลอต ไม่ได้เซี่ยวพูดจริงเพราะว่าเราจะได้เห็นแค่แบบตอนเทรลเลอร์เนาะตอนแรกยังไม่มีอะไรให้จับเลยค่ะจะมีแค่แบบปริมแบมบี้อะไรเงี้ยแต่มันจะมีปริมของคนอื่นด้วยอะไรเงี้ย ยังไงฮะมันมีการข้ามความสัมพันธ์เหรอฮะ คือต้องบอกเลยว่าอยากเกิดเป็นปริมมาก เพราะอะไร เกิดมาไม่เคยมีใครแย่งกันขนาดนี้ อ่า คือยังตื่นเต้นจริ คือง ยังไงฮะปริมเขาเป็นพวกกับเขาบอกพวกกับที่ฮอตมากเหรอฮะ เป็นพ่วงกับโฆษณาทำโปรดักชั่นเฮาส์กับเพื่อนนะคะกับนิมนะคะก็ทำมาด้วยกัน คือนั่นแหละเป็นคาแรคเตอร์ก็เป็นคนเหมือนแบบว่า เป็นหัวหน้าครอบครัว เพราะว่าโดนพ่อทิ้งไปอะไรเงี้ยก็ต้องดูแลแม่กับน้องสาวแล้วก็เปิดโปรดักชั่นเฮาส์ก็มีคนเขาเรียกอะไรเป็นคนที่มีความทะเยอทะยานอะไรเงี้ยแต่ว่า อันนั้นก็เป็นเหมือนแบ็คกราวด์ตัวละครที่ส่งผลกับตัวละครนี้อะไรเงี้ยแต่ความสนุกเนี่ยมันคือความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตเขามากกว่า ไม่ว่าจะเป็นกับแบมบี้หรือว่ากับกอย่าเลยใช้ได้เลยใช้ได้เลย เพราะเราเห็นแต่ตัวไพลอตไปแล้วตอนแรกเขาบอกแอร์ที่นี่หนาวตอนนี้ร้อนแล้ว ชอบมากนี้ขอแบบเล่าแบบเบาๆ คือเราอยู่ตรงกลางระหว่างเขา อันนี้ต้องขอโทษชาชานิดนึงต้องขอโทษชานิดนึงยังไม่ถึงท้ายเขาคือความสัมพันธ์เนี่ยเอาแค่แบบ3 คนเนี้ยหนูชอบมาก คือมันยังไงนะปริมกับนิกเขามีอันนี้เป็นแฟนเก่า อันนี้เป็นแฟนเก่า แล้วคนนี้ อันนี้เป็นน้องฝึกงาน ไม่ใช่การสิเดี๋ยวไม่ใช่คุณการไม่ใช่คุณการ อ๋อไม่ใช่น้องฝึกงาน เขาเป็น เขาเป็น สไตลิสต์ผู้ชาย สไตลิสต์ที่เข้ามาทำงานด้วยเขาเป็นรุ่นน้องที่เคยเรียนด้วยกันตอนมัธยมเลย ครับ แต่เขาชอบคุณถูกป่ะ อันนี้ถามเขาเลย ในเรื่องในเรื่องก็ชอบกับเพื่อน โอเค เดี๋ยวเรากลับมาโยงเรื่องความสัมพันธ์ตัวละครนะครับ ในภาคการแสดงเรื่องนี้สำหรับน้ำตาลนี่ถือว่าท้าทายไหม ท้าทายเหมือนกันค่ะก็ในพาร์ทของกับตัวกันบี้เองที่มันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบคือเรื่องนี้มันก็เป็นดราม่าเนาะแต่ว่ามันต้องเล่นยังไงให้ไม่ออกมาเป็นแบบ toxic relationship อย่างเงี้ยการที่แบบแฟนเก่ากลับมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต้องรอดูว่าจะเป็นไงนะครับ มาต่อเลยน้องฟิล์มลูก ยังไงบ้างครับแบมบี้ เรื่องนี้ก็เล่นเป็นลูกคุณหนูบ้านรวยสวยไม่จริงวันนี้เก็บขั้นสูงมาเลย เป็นมัมมี่กันตัวก็ถูกเลี้ยงมาด้วยเงินค่ะโตมาก็เลยใช้เงินแก้ปัญหาคิดว่าทุกอย่างสามารถซื้อได้ด้วยเงิน แต่โตมาจึงเรียนรู้ว่าความรักซื้อไม่ได้ ก็เลยเป็นได้แค่แฟนเก่าผู้เดียว โอ้โห นี่ขนาดแค่คุยเรื่องบทนะ เหมือนดูละครเรื่องหนึ่งเลยฮะตอนเนี้ยโอ้มันสนุกมาก ตั้งแต่เปิดกล้องวันนั้น ฟิล์มไม่เคยจูนเอาท์อีกคน ยังอยู่กับตัวแบบนี้ ยังอยู่ นะครับในพาร์ทการแสดงยากไหมลูกน้องฟิล์มเพราะเราเห็นกันตัวไพลอตฟิล์มก็แทรกดูโตขึ้นพอสมควรเลยเรื่องนี้ ฟิล์มว่ามันยากในด้านความซับซ้อนของอารมณ์แล้วก็ตัวละครค่ะแบบแบ็คกราวด์เขาค่อนข้างหนักหน่วง ครับแล้วก็ในการเล่น
เรื่องนี้กับน้ำตาลอีกครั้งเป็นไงบ้างครับ ก็เป็นอะไรใหม่ๆ เพราะว่าก็ไม่เคยเป็นแฟนเก่ากัน มันร้ายว่ะมันร้ายว่ะ ไม่เคยเป็นแฟนเก่ากัน แล้วปกติเป็นอะไรกัน ก็เป็นทุกอย่างยกเว้นแฟนเก่า อ้าวจบนะครับผมอ่ะเป็นอะไรใหม่ๆเดี๋ยวต้องรอดูเคมีจากเรื่องนี้ของน้ำตาลฟิล์มนะครับโอเคอ่ะต่อนะครับผมพี่มิ้วครับยังไงฮะใช่เขาก็จะเป็นนางแบบนะคะที่ในวงการแฟชั่นจะรู้จัก แล้วก็ฮอตมากๆเขาก็จะฮอตในวงการแซฟฟิกด้วย อ๋อคือเขาบอกว่าเป็นตัวท็อปเลยถูกไหม ใช่แล้วพอเป็นอย่างนี้ปุ๊บอะเวลาเขาอยากได้อะไรอะเขาต้องได้ คือรู้สึกสนุกมากแบบชาอยากได้อะไรแค่ปลายนิ้วอะแค่ชี้เอาอะปลายไหนไม่ใช่หนู คือหนูไม่ได้ง่ายๆแบบนั้น หนูเล่นตัวอยู่แล้ว อ๋อ เอาจริงนะ ต่อให้เล่นตัวก็อยากจะรู้เหมือนกันจะเล่นได้นานสักแค่ไหนตะวันจะติดใจเอาเลย คือยังไงเรื่องนี้พี่มิ้วต้องเจ้าชู้เหรอฮะ ไม่ได้เจ้าชู้ค่ะ แต่เลือกได้ โอ้โห เจ้าชู้ค่ะ เจ้าชู้ค่ะไม่ได้เจ้าชู้ แต่เขาขอเอง คือทุกคนเนี่ยจะต้องเข้าหาหมด เราอยากได้อะไรเราก็คือจิ้มเลย อยู่เฉยๆไม่ต้องจิ้มก็ได้ โอ้โหมันขนาดนี้เลยเนอะยังไง ตัวแรงนะตัวแรง เราต้อง เขาอยู่บนห่วงโซ่อาหารสุด หนูถึงบอกว่าสนุกตรงนี้นี่แหละ เออ ระวังนะคนของใครเขาอาจจะแวะมาแถวนี้ ทำไมทุกคนร้ายกันหมดเลยเนี่ย เอาอีกนะ ถ้าไปถามใครว่านี่ใช่แฟนหรือเปล่าถ้าตอบว่าไม่ใช่เสร็จนะชา นี่มันอะไรกันฮะเนี่ย นี่ผมดูอะไรอยู่ฮะเนี่ย พูดถึงหนูอยู่พี่ เออ พูดถึงหนู ยังไงทำไมนี่คือ ไม่กินเส้นกันอ้าวเราก็ ท็อป ไก่กาตัวท็อปเหมือนกัน อ่า เขาเป็นนางแบบไงเข้าใจป่ะ เออ พุ่งกลับ พบกับตัวท็อป อันนี้นางแบบตัวท็อป สองคนนี้เขาก็เลยจะทับลายกัน อ๋อทับลายกันซึ่งคนที่ลำบากใจที่สุดคือยังไงคะน้องเลิฟ หนูไม่ลำบากใจอยู่แล้วหนูเลือกของหนูเองเขาแค่เข้ามาจีบ เออ ไม่แล้วหนูชอบใครหนูบอกไปเลย ชอบกอย่า พี่หมายถึงกอย่าเหรอ กอย่า ก็ชอบพี่ปิมไงเขาบอกว่าเขาชอบพี่ปิมใช่ไหมแต่เขาอยู่กับชาชานะเขาก็บอกว่าเธอตามจีบฉันเอาจริงตามจีบหรือติดใจ ก็รอดูแต่ที่สนุกกว่าคือ เราต้องมาเจอกับแฟนดี้ อ๋อใส่ฮูมูด้วยเหรอ เรานี่แบบว่าฟังนะของจริงเขาไม่พูดกันเยอะนะก็ลองดูว่าของเก่ากับของใหม่เขาจะเลือกอะไร นี่มันเกินผัดจะไปแล้วเนี่ย นี่คือความรู้สึกของหนูที่แบบเฮ้ยมันดีแต่แรกเหรอ อยากจะบอกว่าตอนเวิร์กช็อปตอนอ่านบทกันสนุกมากคือเวลาฉากแบมบี้เจอกอย่าคือกอย่าเขาจะเป็นคนไม่หาเรื่องใครก่อนส่วนแบมบี้ก็ได้แบบว่า เดินเข้าไปแล้วแบบเหรอสวยมากเหรอ คือเรื่องนี้มันจะเกิดเรือกี่ลำมาเนี่ยหน้าน้ำอ่าวไทยเนี่ยยังไงฮะโอ้โหอ่ะต่อโอเคกอย่านะ กอย่าเป็นสไตลิสต์ค่ะ เป็นสไตลิสต์ เป็นสไตลิสต์เป็นรุ่นน้องพี่ปีมอยู่ในกองพี่ปีมอะไรเงี้ย แล้วก็แบบเราก็เหมือนอยู่ในแวดวงแฟชั่นเหมือนกัน ก็มีโอกาสได้เจอแบบชาอะไรเงี้ย ได้ทำงานร่วมกัน แล้วก็
เหมือนแบบเราอ่ะมีพี่ปิมเป็นไอดอล อ๋อ ใช่แบบรื่นด้วยชอบด้วยอะไรอย่างเงี้ยอยากเป็นแฟนด้วยอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ประมาณนี้ ใช่ไหมฮะแล้วอะไรฮะ เอางี้นะ อะไรครับ ไหนบอกว่าไม่ใช่เทสไง ไม่แต่ว่าไม่ใช่ บรรยากาศอย่างนี้มาก่อน สัญญาก่อนว่าจบเรื่องนี้เลยจะเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมเห็นนะ สนุกมากเลยอะสัมภาษณ์เรื่องนี้ไม่ต้องถามอะไรเยอะเลยให้เขาฉากกันเองแล้วยังไงฮะพาร์ทของการแสดงน้องเลิฟก็แซ่บมากเลยเนี่ยเราเห็นเลยจากไพลอต ใช่ค่ะ คือแบบว่าเป็นอะไรใหม่แบบใหม่มากๆในชีวิตอะไรเงี้ย ก็แบบก็ปรึกษาพี่โจว่าแบบเราจะดึงสิ่งนี้ของเกาย่าออกมายังไงดีอะไรเงี้ยค่ะ ครับแล้วต้องเล่นกับพี่มิวอีกเรื่องในเรื่องนี้ก็เป็นอะไรใหม่ๆเหมือนกันเป็นยังไงบ้าง อุ้ยรู้สึกดีมากเรื่องนี้เลยได้เล่นตัว ใช่ไหมชอบเล่นตัวเหรอครับ เพราะว่าที่ผ่านมาไม่เคยได้เล่นเลยใช่ใช่ก็รู้สึกว่าแบบเราอยู่เหนือเขาแล้วเรื่องนี้เลยเหนือห่วงโซ่อาหารของชาชาก็ยังมีกอย่าอยู่ เขาบอกว่าเขาเป็นเหนือชาชา แต่เขาบอกว่าหนูอะไม่ใช่เทสเขา แต่ว่าเขาเข้ามาหาหนูทำไมอ่ะหรือว่าเขาติดใจ เรื่องนี้เราไม่ต้องมีบทนะผมว่าปล่อยให้นักแสดงอินโฟไว้เองได้เลยนะฮะใช่ไหมสนุกเหลือเกินบนเวทีนี้นะครับโอเคงั้นไปต่อนะครับ น้องวิวฮะสนุกไหมดู ต่อไปนี้เป็นแบบน้องใหม่ที่มาดู คิดไม่พอเขาเริ่มกันแล้วหรอคะ ยังไงฮะบทมิน แล้วมันเป็นมินค่ะ เป็นโปรดิวเซอร์ เป็นผู้นส่วนบริษัทร่วมกับปริงเป็นเพื่อนสนิทกันแบบเคมีมันเข้ากันได้เพราะเราเหมือนแบบลุยๆเหมือนกันใช่แต่ว่าตัวมินจะเป็นเดรสเป็นแบบมีแฟนอยู่แล้ว เป็นแฟนเป็นผู้ชาย เราจะไม่มีเรื่องราวอะไรแบบนี้ค่ะ โอ้ ถ้าเราจะมีแฟนอยู่แล้วที่คบมานานเป็นแฟนเป็นผู้ชายแบบอยู่มานานแล้วอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีจุดหนึ่งคือทางปริมเขาจะรู้เรื่องความสัมพันธ์ของเรามาอยู่แล้วว่าความสัมพันธ์ท็อกซิกแค่ไหนปริมลิสคอยเชียร์ให้เลิกตลอด แต่ว่าด้วยความเป็นตัวมินก็จะไม่กล้าออกไม่ค่อยกล้าก้าวออกมาเจออะไรใหม่ๆ ครับ แต่มันก็มีจุดหนึ่งที่ทำให้ก้าวออกมา ลองทำอะไรใหม่ ก็คือ ๆก็คือการมาเจอกันแพลคือคนที่เป็นคนแรกแล้วกันที่เข้ามาทำให้มินเจออะไรใหม่ๆ ตั้งแต่ก้าวขามาเลย ซึ่งอย่างที่เราเห็นในตัวไพลอตเนี่ยเหมือนตอนแรกเขาก็บอกว่าเฮ้ยฉันไม่ได้ชอบผู้หญิงนะถูกต้องไหมแต่คนนี้ก็อาจจะเข้ามาเปลี่ยนความคิดนั้น ใช่ไหมฮะโอเค น้องมีน ของหนูนะคะก็รับบทเป็นแพรวค่ะ แพรวนะคะก็เพิ่งจบใหม่ค่ะจากมีเทพแล้วก็เป็นเด็กต่างจังหวัดค่ะเพิ่งแบบว่ามาทำงานที่กรุงเทพแล้วก็มาทำแบบว่างานประจำคล้ายๆจะทำงานประจำแล้วเหมือนก็ฝึกงานไปก่อนเนี่ยค่ะที่บาร์หนึ่งแล้ววันนั้นเนี่ยก็เจอผู้หญิงคนหนึงมากับแก๊งเพื่อนเราก็วิคนนี้ไม่พลาดหรอกว่ะก็เลยรู้สึกว่าสปาร์คแล้ววันนั้นเนี่ยก็เหมือนเห็นเขาอาจจะเศร้าหรือเปล่าแล้วก็มองอยู่ตลอด เพราะว่าเจอแต่ครั้งแรกแล้วแบบคนนี้มันถูกชะตา อยากจะเยียวยา ความสัมพันธ์คู่นี้มันเป็นเหมือนแบบหมาเด็กกับพี่สาวแสนสวย หมาเด็กกับพี่สาวแสนสวยเข้าใจโอเคนะฮะแล้วยังไงบ้างฮะพาร์ทของการแสดงสำหรับคู่นี้ถือว่ายากไหมท้าทายไหมโตขึ้นไหม ทุกอย่างมาครบหมดเลย เพราะว่าจริงๆเราเคยได้ลองใกล้ชิด แต่ว่าเรื่องนี้มันชิดมาก อันนี้คือสิ่งใหม่สิ่งแรกที่แบบต้องพบเจอใช่ไหม ใช่ค่ะก็ตื่นเต้นเหมือนกันค่ะ ก็ได้ลองอะไรใหม่ๆ คือคู่นี้ตอนแรกตอนที่ถ่ายไพลอตอ่ะ ครับ เขาก็ยังแบบเขินๆกันอยู่เพราะตอนนั้นแบบเหมือนเขาเรียกอะไรว่าเพิ่งเริ่มต้นนะครับแล้วก็แบบตอนถ่ายไพลอตก็เป็นครั้งแรกเลยที่ต้องแบบต้องจูบกันแล้วอ่ะ แล้วเราก็แบบ
เป็นบรรยากาศที่เราต้องการจากคาแรคเตอร์ของคู่นี้พอดี คืออย่างที่เราบอกว่าแซฟฟิกเนี่ยจริงๆแล้วการที่ผู้หญิงชอบผู้หญิงเนี่ยมันมีมาหลายแบบเนอะมันมีทั้งคนที่เราเกิดมาแล้วเราก็ชอบผู้หญิงอ่ะมาจากสภาพแวดล้อมมาจากอะไรก็ตามในขณะที่อย่างคนนี้เขาก็จะมาจากการเปิดการเรียนรู้ใหม่ ๆ ว่าเฮ้ยหรือว่าสำรวจเพศของตัวเองในขณะนี้ก็จะเป็นแบบแซฟฟิกเจนซีที่ชัดเจนโอเพนรู้ว่าฉันต้องการอะไรเธอเป็นสเตรทหรือไม่ก็ตามแต่ฉันชอบเธอมาลองดูซิว่าฉันจะเปลี่ยนใจเธอได้ไหมพี่สาวคนสวยถ้าเราโยงเป็นเขาเรียกอะไรแบบปิ้งของตัวละครเรื่องนี้เราจะต้องโยงกันยังไงบ้างตอนนี้ที่ผมจับได้คร่าวๆก็คือน้ำตาลมิลเลิฟฟิล์มใช่ไหมมันยังไงอ่ะการโยงกันอ่ะ ของหนูถ้าเป็นเชือกสีแดงอาจจะเยอะหน่อย เราจะโยงมาเดี๋ยวชี้นะ ชี้แบบปิ้งให้หน่อยได้ไหมฮะ เริ่มต้นจากปริมทำงานอยู่เป็นเพื่อนความสัมพันธ์เป็นเพื่อนกับมินปริมทำงานร่วมกับกอย่าเป็นรุ่นน้องสมัยมัธยม แล้วก็พากันมาทำงานเป็นกันด้วยกันปริมชอบกอย่ากำลังจะเริ่มใช่ไม่แล้วกอย่าชอบปริมกอย่าชอบปริมในขณะที่กอย่าชอบปริมแบมบี้เป็นแฟนเก่ากลับมาในชีวิตของปริมในขณะเดียวกันชาเขาก็ชอบกอย่าเพราะว่ารู้สึกว่าคนนี้มันยากจังวะฉันจะต้องเอาให้ได้สองคนนี้ไม่ถูกกันชากับปริมไม่ถูกกันเพราะมีอดีตบางอย่างไม่รู้อย่าไปรู้กันในเรื่องเพราะเขามีอดีตบางอย่างแบมบี้เขาก็ต้องการแฟนเขากลับมาในขณะเดียวกันเขาก็จะใช้คนนู้นเพื่อผลประโยชน์บางอย่างโอ้โหมันโยงกันมันซับซ้อนมันได้แล้วสองคนคนนี้เขาเข้ามาทำงานในบริษัทนี้จากการจ้างวานของคนนี้คนสองคู่นี้จะไม่คือจะเป็นเส้นเรื่องไม่ได้ไปเป็นแบบปวดหัวกับเขาเท่าไหร่ใช่แต่ก็คือจีบกันไปแต่ก็จะมีอยู่ในวงการเดียวกันเหนื่อยไหมเหนื่อยแต่ว่าคือแค่ฟังนี่น่าสนุกนะทุกคนฟังแล้วสนุกนะมันแบบมันน่าดูมากๆเลยนะครับทีนี้เรามาคุยเรื่องเปิดกล้องเลยอย่างที่พี่โจบอกคือลองกันแค่1 ครั้งถามนักแสดงว่าดีกว่าเป็นยังไงบ้างได้ลองเข้าฉากกันไปบ้างแล้วมีได้เข้าทุกคนไหมเข้าทุกคนเป็นไงบ้างครับเริ่มเปิดที่วิวกับมิ้มก่อนเลยแล้วกันเป็นไงบ้างพอไปลองเล่นกันมาดูตื่นเต้นมากค่ะแต่ว่าวันแรกที่หนูไปเนี่ยก็เห็นพี่เขาแบบโอ้โหเดินเข้ามาหนูแบบขนาดนี้เลยเหรอพี่โต้อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่แล้วก็พวกเราทุกคนก็แบบว่ากินกันฉ่ำมากสนุกมากค่ะกินพวกน้ำปอดกินกันฉ่ำโอ้สปอร์ตเยอะมากซัพพอร์ตคิดอะไรกันฮะโอเคเอาวิวเป็นไงบ้างได้ลองเล่นไปบ้างแล้วได้ลองเรารู้สึกสนุกเพราะว่าเหมือนตรงนี้คือแบบคือเราอยากจะจอยไปกับมันอยู่แล้วเราอยากค้นพบอะไรใหม่ๆอยู่แล้วซึ่งพอมาอยู่ตรงนี้ก็เลยรู้สึกว่าสนุกมากเป็นคิวแรกที่สนุกมากแล้วก็มองเห็นอย่างชัดขึ้นตั้งแต่แบบอ่านบทมาแล้วพอตั้งแต่อ่านบทก็คือแบบอยากจะทำครับโอเคน้ำตาลกับฟิล์มล่ะเป็นไงบ้างพอได้เปิดกล้องได้ลองถ่ายกันก็รู้เลยว่าเป็นเรื่องที่ต้องใช้ energy สูงมากแล้วก็ต้องทำกันบ้านมากๆครับคืออย่างฟิล์มเนี่ยเราเคยร่วมงานกับฟิล์มมาก่อนตอนหน้านี้ก็เล่นแบบคอมเมดี้ที่ใช้แบบ energy หนักๆหรือเรื่องนี้ฟิล์มมันก็ต้องแบบเหมือนแบบเปิดปิดสวิตช์ตัวเองให้ได้อะว่าแบบเฮ้ยฉันต้องเป็นแบมบี้แล้วคือปกติฟิล์มจะแบบว่ามันจะอินโทรเวิร์ตจะแบบยิ้มนั่งฟังอะไรเงี้ยแต่แบมบี้มันคือคนยินชาร์จทุกอย่างแล้วเต้นเยอะมากเรื่องนี้เต้น
เพราะว่าเต้นเยอะมากเพราะฉะนั้น energy เราต้องแบบอัพบีทตลอดเขาคืออยู่ในผับคือตัวเขาก็เป็นเหนียวเลยอ่ะใช่ยังไงฮะน้ำตาลครับฟิล์มได้ทราบไหมฮะ แซ่บมาก คือบางทีต้องบอกว่าแบบฟิล์มช่วยออกจากแบมบี้แป๊บหนึงได้ไหม ช่วยกับ ไม่ชินจริงแบบเราจะชินกับ energy ที่แบบว่าเป็นฟิล์มที่แบบเด็กน่ารักอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า ยิ้มนั่งฟังที่น้ำตาลนอน แต่พอเป็นแบมบี้เราแบบมันตั้งรับไม่ทันนะพี่เข้าใจปะหนักเป็นเวอร์ชันฟิล์มที่แบบหนักกว่าน้ำตาลที่แบบดีๆอีกอะไรเงี้ยก็เลยบอกว่าน้องช่วยออกมาแป๊บนึงได้ไหมแล้วเราเขาเจอกันเนี้ยคือมันเป็นมวลที่แบบทุกคนอยากดูเนาะแต่เราเองอยู่ตรงนั้นอะพอเราเข้าไปอยู่ในตัวละครมันเครียดเหมือนกันนะแบบเราไม่อยากให้เขาทะเลาะกันแต่ถ้าเราถอดตัวเองออกมาเป็นคนดูอะสนุกเลยแหละ นะฮะมิวเลิฟล่ะเป็นไงบ้างครับ โหสนุกมาก คือรู้สึกว่าได้เจออะไรใหม่ๆในร่างกายเยอะมาก แล้วก็แบบได้เจออะไรแบบเขาเรียกอะไรอะenergy ใหม่ๆในร่างกายอะไรอย่างเงี้ยแล้วเมื่อก่อนเขาเล่นเป็นแบบเด็กๆไง น่ารัก แบบใช่อันนี้คือแบบเปลี่ยนแบบพลิกเลยอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าสนุกมาก ก็เป็นไง เป็นไง เป็นไงก็ดีอ่ะเป็นไง ดีเลยล่ะ อ้าว คือหนูชอบมากเวลาเข้ากับเลิฟคือเขาเรียกว่าอะไรเวลาอยู่กับเลิฟก็เป็นอีก energy หนึ่งแต่เราไม่เคยเจอ energy ใหม่ๆกับเลิฟเพราะเราไม่เคยถ่ายละครด้วยกันเลยใช่ใช่ อันนี้จริงๆเป็นสิ่งที่เซอร์ไพรส์มากเพราะว่าตอนแรกเราก็กังวลนะเพราะว่าน้องมันไม่เคยเล่นกันมา แต่ว่าต้องยอมให้ทำการทำการบ้านของทั้งสองคนด้วยที่แบบอย่างเราบอกตอนแรกเราเป็นห่วงเลิฟเพราะว่าเราก็จะเห็นเราไม่เคยรู้ว่ากันเลิฟครับไม่จะเห็นเลิฟจากทั้งคุณวานทั้ง23.5ก็จะแบบมันเด็กๆมันใสๆอะไรเงี้ยแต่เรื่องนี้เลิฟต้องเปลี่ยน energy ทั้งบีทการพูดทั้งการขยับตัวหรืออะไรเงี้ยหรือแบบต้องเป็นคนที่กล้าขึ้นไปอีกอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วน้องทำได้ดีมาก ได้เห็นมุมมองใหม่ๆในการแสดงของเลิฟแน่นอนนะครับพี่มิ้วยังไม่ได้พูดเลยพี่มิ้วยังไง เมื่อกี้น้องเลิฟถามว่าเป็นไงใช่ไหมคะ ถ้าคำตอบช้าๆก็คือยังไม่รู้เพราะยังไม่ได้ลอง วันนี้พี่มิ้วดุนะฮะ เขาเข้าบทแล้วอะน้ำตาลมิ้วเข้าบทแล้วอะ เป็นลมแล้ว หนูว่าก็สนุกนะคะตัวละครชาชาปกติแล้วหนูจะเจอแบบเป็นพาร์ทอาคู่แล้วก็จะมีคนเดียวอยู่แล้วว่าเป็นน้องเลิฟอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเราไปเล่นปุ๊บมันอาจจะมีความรู้สึกบางอย่างที่แบบเฮ้ยฉันรู้สึกสบายตัวจังฉันลองแบบเล่นแบบไม่มีความรู้สึกกับใครดู มันก็สนุกดี แรงอ่ะเธอไม่มีความรู้สึกกับฉันแล้วเธอจะมาเล่นกับฉันทำไม สรุปไม่ติดใจปะเนี่ยขนาดเขาจะเล่นตัวเขายังไม่กล้าเล่นตัวเลยสิ เดี่ยวเกิด อ่ะทุกคนฮะผมว่าเรื่องนี้มันคือสนามรบแห่งการแสดงนะทุกคนรอดูนะนักแสดงทุกคนพี่โจ้พูดหน่อยแล้วแคส6คนนี้ในสายตาของพวกกับยังไงบ้าง เราแฮปปี้มากๆกับการเจอกันตอนแรกถามว่ากังวลไหมกังวลเพราะว่ามันก็เป็นบทที่ไกลตัวน้องๆอะนะอย่างมิวเลิฟที่เราบอกว่าเราก็จะเห็นน้องๆมันเด็กๆหรืออะไรนี้มาก่อนพอเรื่องนี้มันแบบมันเปลี่ยนสวิตช์ตัวเองทันทีเราจะเจอมิวในเวอร์ชันที่จะถูกเลิฟแบบลุกบ่อยๆลุกเข้าแบบจะจีบอ่ะแล้วเขาว่าเราจะจำมิวว่ามิวจะโดนแบบหมดที่บทเกย์พานิกถึงบทแบบเขาจะทำอะไรอ่ะทำอะไรฉันอ่ะแต่เรื่องนี้สวิตช์เขาเป็นคนจีบเก่งมากอะไรอย่างเงี้ย โดนจีบแล้วโดนจีบมากแล้ว น้ำตาลฟิล์มก็เหมือนกัน ฟิล์มเรื่องนี้คือแบมบี้มันมาเพื่อสร้างปัญหาทุกครั้งในการปรากฏตัว มันคือตัวป่วนแต่คนดูแล้ว ด่าได้แต่อย่าแรงนะ เราจะต้องคนเขาจะเชียร์ไหมฮะหรือว่าคนเขาจะ เชียร์แต่แบบมันมีเหตุผลและมีความด้านน่ารักของมันเหมือนกัน ในขณะที่น้ำตาลเนี่ยเราร่วมงานกันมาหลายเรื่องแล้วนะเราก็จะเจอแบบเราต้องหาโหมดใหม่ๆของน้ำตาลที่ คือเราเห็นความหล่อของน้ำตาลเราเห็นนะมาแล้วเรื่องนี้มันได้ใช้
ใช้หมดทุกด้านทั้งถูกจีบไปจีบเขาได้มีทั้งด้านดราม่าด้านอะไรหลายอย่างที่เราได้เจอครับแล้วก็อย่างวินถือว่าเป็นน้องใหม่สำหรับเรารู้สึกว่าน้องมันทุ่มสุดตัวในการที่จะเข้าไปค้นหาตัวละครสิ่งหนึ่งที่สองนี้ให้มากคือความแบบธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบเรารู้สึกว่าเป็นทีมใหม่ๆที่เรานั่งดูแล้วเราก็แบบคือปกติกำกับ BL ตลอดเรานั่งคือเราไม่คิดว่าการมานั่งดูผู้หญิงสองคนจีบกันมันทำให้เราแบบเขินหยุดได้น่ารักมาก ครับผมนะฮะก็อันนั้นคือตัวซีรีส์นะครับแต่ซีรีส์จะเพิ่งเปิดกล้องกันไปเองน่าจะอีกสักพักนะฮะถึงจะได้ดู แต่ว่าเดี๋ยวก็ยาวๆแล้ว ยาวๆเลยนะครับแต่ว่าตอนนี้สิ่งที่คุณไม่ต้องรอนะสามารถเข้าไปเริ่มต้นโลกของเกิร์ลรูได้เลยคืออยู่ตรงนี้แล้วนะฮะคือนิยายนั่นเองนะครับดังนั้นเดี๋ยวให้น้องๆนะครับฝากที่จะมาคือนิยายวันนี้มีวางขายแล้วนะครับแล้วก็ฝากซีรีส์ล่วงหน้าเลยนะครับเชิญ ให้คุณนักเขียนฝากก่อน ได้เริ่มต้นครับ ก็ฝากนิยาย Girl Rules ด้วยนะคะก็เรื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งความสัมพันธ์อีกสามความสัมพันธ์แล้วกัน ที่สนุกมากๆค่ะแล้วก็เป็นมิติใหม่ของแบบยุคใหม่ด้วยค่ะฝากด้วยนะคะ ฝากด้วยนะครับพี่โจ้ครับฝากทั้งนิยายและซีรีส์ล่วงห ก็ น้า ฝากทั้งนิยายเกิร์ลรูกฎหลักห้ามรักเธอด้วยนะครับแล้วก็ซีรีส์ด้วยมีจะมีทั้งรสชาติที่เหมือนกันอ่านแล้วอาจจะได้ไปลุ้นจะมีรสชาติที่แตกต่างกันเราว่าได้อรรถรสระหว่างที่รอการถ่ายทำกันอย่างแน่นอนรับรองว่าเรื่องนี้เนี่ยมีทั้งเรื่องความสัมพันธ์ที่จะให้เราแบบได้สนุกได้ฟินกันสาระก็มีนะเราก็มีสาระนะแล้วก็มีเรื่องของมิตรภาพผู้หญิง6 คนที่มาอยู่ด้วยกันอะไรอย่างนี้เราอยากให้ติดตามกัน แล้วก็รับรองว่าทุกคนเนี่ยจะได้เห็นฝีมือการแสดงของนักแสดงเก่งๆจาก JMTV อย่างแน่นอนครับ ครับผมนะยังไงฝากไปด้วยนะครับปรบมือให้พวกเก่าของเราด้วยนะครับอ่านนิยายก่อนไปดูซีรีส์จบกลับมาอ่านนิยายได้เลยก็ได้นะผมว่าได้ครบทุกอรรถรสเลยนะครับมาที่นักแสดงกันบ้างนะคะเริ่มต้นที่คุณน้ำตาลครับฝากนิยายแล้วก็ซีรีส์ครับเชิญครับ ค่ะก็เดี๋ยวจะกลับไปอ่านเหมือนกันนะคะว่าจะเข้มข้นแค่ไหนแต่เชื่อว่านิยายสนุกแล้วใช่ไหมคะในซีรีส์ก็จะเห็นภาพที่มันชัดมากขึ้นใช่ไหมก็อยากจะฝากพวกเรานะคะทั้ง6 คนเลยนะคะบอกเลยว่ารสอร่อยแน่นอน เราอยากให้เราติดตามไม่ผิดหวังแน่นอนสมการรอคอยแน่นอนค่ะฝากด้วยค่ะเจอเลย ปรบมือให้น้ำตาลครับน้องฟิล์มครับเชิญครับ ก็ฝากด้วยนะคะรสชาติใหม่ๆเคมีใหม่ๆแล้วก็ฝากพวกเราทุกคนเลยค่ะ พี่มิวครับ ก็ขอเอาเป็นกำลังใจแล้วกันส่งกำลังใจผ่านโซเชียลหรืออะไรก็ตามให้พวกเราทั้ง6 คนแล้วก็ทีมงานทุกคนนะคะเพราะว่าเรื่องนี้เชื่อว่าทุกคนตั้งใจมากๆค่ะแล้วก็จะได้เห็นอะไรใหม่ๆในทุกๆตัวละครค่ะ ค่ะก็ฝากด้วยนะคะเชื่อว่าน่าจะเป็นรสชาติใหม่ๆ ของซีรีส์แซฟิกไทยเลย ก็ทุกคนตั้งใจกันมากๆเลย ก็ฝากส่งกำลังใจให้พวกเราทุกคนรวมถึงทีมงานด้วยนะคะ ลืมค่ะ ฝากน้องใหม่อย่างวิวยิ้มด้วยนะคะรับน้องได้หนักๆเลยค่ะฝากด้วยค่ะค่ะก็ฝากน้องใหม่อย่างเรา2 คนด้วยนะคะฝากพี่ๆด้วยนะคะแล้วก็ฝากพวกเราทุกคนด้วยนะคะพวกเราทุกคนเต็มที่มากจริงๆค่ะก็จะได้เห็นอะไรใหม่ๆจากพวกเราแน่นอนค่ะไม่ผิดหวังแล้วก็คุ้มค่าแน่นอนค่ะ ขอเสียงปรบมือดังนะให้กับนักเขียนพวกกับนะและนักแสดงทั้งหมดนะจาก Girl Rules กฎหลักห้ามรักเธอฝากนิยายไว้ด้วยนะครับตอนนี้เติมของแล้วใช่ไหมฮะมีแล้วนะจ๊ะใครถามนะ Girl Rules นะครับตอนนี้เติมของให้เรียบร้อยแล้วนะครับยังไงฝากด้วยนะครับเดี๋ยวปิดท้ายตรงนี้เรามาถ่ายภาพร่วมกันหน่อยดีกว่านะทางนักเขียนนะพวกกับและนักแสดงของเรานะครับภาพแรกนะเดี๋ยวถ่ายกับแบ็คกรอบตรงนี้ก่อนนะครับนี่นะฮะ Girl Rules กฎหลักห้ามรักเธอนะฮะติดตามความแซ่บความสัมพันธ์นะแล้วก็รสชาติใหม่ๆนะฮะของน้องๆทุกคนเลยด้วยนะครับ
ยังสนุกขนาดนี้นะครับนิยายหรือซีรีส์จะสนุกขนาดไหนนะครับเชิญนะครับนักเขียนของเรานะครับถ่ายภาพร่วมกับทีมนักแสดงและร่วมกับเรานะครับโอเคได้ไหมฮะ1 2 3โอเคนะฮะโอเคเก็บโต๊ะนะทุกคนเลยที่งานเก็บโต๊ะหน่อยนะใครอยากได้นิยายนะครับไปได้เลยนะ GMQ Shop นะครับภายในงาน GMQ Festival ของเรานะครับเล่มละ390 บาทนะสำหรับ Girl Rules กฎหลักห้ามรักเธอนะครับมา1 2 3โอ้โหอินเนอร์มาเต็มทุกคนไม่ถอดตัวละครออกเลยนะฮะโอเคเรียบร้อยเดี๋ยวเรานะฮะโอเคเซลฟี่เนาะขอบคุณนะครับผู้กำกับและนักเขียนของเราด้วยนะครับขอบคุณครับปรบมือให้พี่โจ้นะฮะและนักเขียนของเราด้วยนะครับผมนะขอบคุณนะครับคุณใบตดด้วยเซลฟี่เอาทุกคนเลยไหมฮะเอาทุกคนอยู่โอเคได้ครับโอเคโอเคนะครับมาทุกคนนะฮะ everyone 1 2 3 yeah โอเคเป็นวิดีโอนะครับเดี๋ยวพูดว่า girl rules นะครับแล้วทุกคนเย่พร้อมกันนะครับมา1 2 3 girl rules โอเคนะครับเอาเรียบร้อยนะโอเคขอบคุณทุกคนนะครับและนี่คือ Girl Rules กฎหลักห้ามรักเธอน้ำตาเซมิวลาฟิลแมนขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับนะขอโทษจากบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ